วดหัวแบบไหนที่ดูไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับและอาการปวดหัวแบบไหนต้องรีบไปทันทีเลยนะฮะวันนี้ลองฟังให้จบแล้วท่านจะได้คำตอบสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ Your Friend is a Doctor รายการสาระความรู้ด้านสุขภาพคุยกันแบบสบายๆเหมือนเพื่อนนั่งคุยปรึกษาปัญหาสุขภาพกันนะครับท่านมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นหมอนะครับในวันนี้นะครับผมเอาประเด็นเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่าหลายๆท่านคงจะสนใจแหละนะเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เจอได้เยอะมากเลยนะครับก็คือเรื่องปวดหัวนะอาการปวดหัวนี่เป็นอาการนำเด่นเลยนะที่มักจะพาคนไข้คนหนึ่งไปหาหมอนะครับวันนี้ผมจะชี้แจงให้ฟังว่าอาการปวดหัวแบบไหนที่ควรเลยที่จะรีบไปหาหมออาการปวดหัวแบบไหนที่ดูไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับและอาการปวดหัวแบบไหนต้องรีบไปทันทีเลยนะฮะวันนี้ลองฟังให้จบแล้วท่านจะได้คำตอบสำหรับเรื่องปวดหัวในวันนี้นะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องปวดหัวเนี่ยมันยาวเนาะมันมีโรคต่างๆที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องปวดหัวเนี่ยหลายโรคเลยทีเดียวนะเท่าที่ลิสต์มาเนี่ยผมดูแล้วก็เป็น10โรคนะครับเกิน10โรคเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคงจะทำเป็นหลายๆตอนนะครับสำหรับเรื่องนี้เรื่องเดียวนะแต่อาจจะมีเรื่องอื่นมาสลับบ้างนะเพื่อแก้เบื่อนะครับอาการปวดหัวคืออะไรรู้ไหมครับอาการปวดหัวก็คืออาการที่เจ็บที่หัวนั่นแหละจบนะคือนิยามมันก็ตรงๆไปตรงมานะจะเจ็บตรงไหนได้เจ็บหนังศีรษะเจ็บที่กล้ามเนื้อเจ็บที่เส้นเลือดนะคืออะไรก็ตามนะที่มีเส้นประสาทแล้วก็รับความเจ็บปวดได้อันนั้นแล้วอยู่ที่บริเวณศีรษะนะก็เกิดอาการปวดขึ้นมาเราก็เรียกว่าอาการปวดหัวในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า headache นะครับ head ก็แปลว่าหัว ache ก็แปลว่าเจ็บนั่นเองนะตรงไปตรงมานะครับโดยลักษณะของการปวดหัวเนี่ยนะครับก็จะปวดยังไงก็ได้นะปวดบีบแน่นรัดปวดตุ๊บนะครับปวดแบบจี๊ดพุ่งขึ้นไปนะครับซึ่งแต่ละอาการปวดเนี่ยก็จะบอกถึงอวัยวะเหตุที่ทำให้ปวดเนี่ยที่ต่างๆกันนะครับอาการปวดเนี่ยอาจจะเป็นอาการปวดแบบปุ๊บเลยทันทีทันใดเลยซึ่งอันนั้นต้องระวังนะเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับหรือจะเป็นอาการปวดที่ค่อยๆปวดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ได้นะโดยระยะเวลาอาจจะเป็นนาทีเป็นวันหรือเป็นสัปดาห์ก็ได้นะครับนั่นคือลักษณะของการปวดหัวนะครับทีนี้มีสิ่งอันนึงที่ต้องรู้ก่อนก็คือว่าอาการปวดหัวเนี่ยพบว่าโดยส่วนใหญ่ของอาการปวดหัวเนี่ยไม่ได้อันตรายอะไรนะครับไม่ค่อยมีสาเหตุที่น่ากลัวนะที่เรากลัวกันเฮ้ยเป็นเนื้องอกในสมองหรือเปล่าเป็นอัมพฤกษ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ค่อยจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น 8-90% เลยแหละผมว่านะโดยอาการปวดหัวค่อนข้างที่จะสบายใจได้แต่มีอาการปวดหัวที่ต้องระวังและต้องรีบไปหาหมอเดี๋ยววันนี้ฟังอยู่ท้ายคลิปนี้นะครับท่านต้องติดตามจนจบนะครับทีนี้การแบ่งชนิดของการปวดหัวเนี่ยนะครับเอาง่ายๆเลยแบ่งเป็น2ชนิดที่1ก็คือไม่มีสาเหตุนะไม่รู้สาเหตุไม่มีสาเหตุที่นำให้ปวดหัวชนิดที่2ก็คือมีสาเหตุที่นำให้ปวดหัวนะครับเช่นเนื้องอกเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ primary headache หรือการปวดหัวที่แบบไม่มีเหตุอื่นนำมานะครับอันนี้เป็นอาการปวดหัวที่พบบ่อยนะครับเช่นโรคอะไรโรคไมเกรนนะโรค tension type headache ที่ท่านจะมาปวดแบบบีบรัดแน่นตึงๆอยู่ในรอบกระโหลกศีรษะนี่แหละนะครับบางคนปวดที่ตานะปวดไมเกรนก็จะมีอาเจียนนะอาจจะมีแสงมีเสียงเขาเรียกว่าออร่านำมาก่อนเนี่ยทั้ง tension type headache และการปวดหัวแบบไมเกรนหรือการปวดหัวแบบไมเกรน with aura ก็คือไมเกรนที่มีออร่าด้วยเนี่ยเป็นกลุ่มอาการที่พบบ่อยมากที่สุดนะของการปวดหัวแล้วก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่มีสาเหตุหรือเราเรียกกันว่า primary headache นะครับอาการอื่นๆที่พบลองลงมาเช่นโรคcluster headache นะครับก็ปวดหนักเหมือนกันนะแล้วก็ปวดมาเป็นชุดๆแล้วก็หายไปแล้วก็ปีหน้ามาใหม่มาปวดใหม่ปุ๊บอย่างนี้นะครับ exercise ที่ exercise แล้วปวดหัวก็มีนะครับ exercise headache นะครับมีบางคนถ้าขณะที่มีเพศสัมพันธ์มีอาการปวดหัวก็มีนะครับนั่นเรียกว่า sex headache นะครับบางคนเนี่ยกินเหล้านะแอลกอฮอล์ induce นะแอลกอฮอล์นำทำให้ปวดหัว
ก็มีนะครับบางคนก็มีปัญหาด้านอารมณ์ความเครียดนะครับหรือแม้แต่การทำท่าทางที่อยู่ในท่าเดิมนานๆนะครับอันนี้ก็ปวดหัวได้เหมือนกันนะเพราะนั้นอันนี้อยู่ในกลุ่มของ primary headache ก็คือปวดหัวแบบไม่มีเหตุอะไรนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็เรียกว่า secondary headache นะครับสำหรับ secondary headache ก็คืออาการปวดหัวที่มีสาเหตุนะมีสาเหตุมาก่อนแล้วจึงปวดหัวนะครับเช่นอะไรครับเช่นเป็นเนื้องอกสมองอันนี้คนกลัวเยอะเลยใช่ไหมเช่นอะไรอีกเส้นเลือดสมองแตกนะแตกแล้วปวดหัวนะครับมีไซนัสอักเสบนะบางคนมีหนองนะอยู่ในโพรงไซนัสของเราแล้วก็หนองนั้นอ่ะมันมีการอักเสบมันก็เลยปวดหัวก็มีนะครับบางคนมีพวกกลุ่มเส้นเลือดผิดปกตินะต่างๆเช่น AVM นะที่เกิดอยู่ในสมองแล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดหัวได้นะครับบางคนขาดน้ำเนาะกินน้ำน้อยไปหรือว่าร่างกายสูญเสียน้ำออกไปพวกนี้ก็ปวดหัวได้นะครับบางคนเนี่ยฟันผุปวดฟันนะแล้วก็ปวดหัวได้อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งเลยนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับการปวดที่คล้ายๆกับปวดฟันนะแต่เป็นการปวดหัวจากโรคของเส้นประสาทเนี่ยนี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับบางคนปวดหัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าติดเชื้อนะในสมองในยุ่งสมองนะครับยุ่งสมองอักเสบก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับบางคนพวกเป็นไข้หวัดไข้หวัดก็ปวดหัวใช่ไหมนั่นนะครับพวกการติดเชื้อต่างๆนะอันนั้นคือการปวดหัวแบบ secondary headache นะครับทีนี้ความสำคัญที่อยากให้ฟังของวันนี้ก็คืออะไรครับเมื่อไหร่ครับที่เราจะต้องรีบไปหาคุณหมอนะครับถ้ามีอาการเหล่านี้ที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะเกิดขึ้นตีหนึ่งต้องไปหาหมอตีหนึ่งเลยนะไม่รอเช้านะครับเกิดขึ้นกี่โมงรีบไปเลยนะครับผมพูดให้ฟัง8ข้อนะ8ข้อนะครับถ้าเกิดอาการเหล่านี้รีบไปหาคุณหมอทันที 1. ปวดหัวร่วมกับอาการสับสนและพูดลำบาก 2. หมดสติด้วยนะครับ 3. ปวดหัวแล้วไข้สูงมากนะครับหรือมีไข้สูงเลยอะนะดูแล้วน่ากลัวรีบไปหาหมอ 4. ปวดหัวร่วมกับอาการชาหรืออ่อนแรงนะครับข้างใดข้างหนึ่งนะรีบไปหาหมอ 5. อาการปวดหัวโดยที่มีอาการคอแข็งด้วยพวกนี้จะนึกถึงโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบคอแข็งคืออย่างนี้ครับคนไข้จะก้มคอไม่ได้นะส่วนใหญ่ก็จะอย่างนี้นะครับขยับไปอย่างนี้นะก้มคอไม่ได้นะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณหมอต้องตรวจมากกว่านะครับข้อที่ 6 คือปวดหัวแล้วตามันเบลอไปนะแบบทันทีทันใดเลยนะครับ 7. ปวดหัวร่วมกับอาการที่มันเดินแล้วมันลำบากนะครับก้าวขายากหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ข้อที่ 8 คือปวดหัวร่วมกับอาการอาเจียนนะอาเจียนมากๆอย่ารอนะเป็นตีหนึ่งไปตีหนึ่งเป็นตีสามไปตีสามไปห้องฉุกเฉินทันทีไม่ต้องรอเช้านะครับอาการปวดหัวที่น่าจะไปหาหมอแต่ไม่ต้องรีบไปไม่ต้องไปเดี๋ยวนั้นก็ได้นะครับรอคุณหมอตอนเช้าก็ได้นะเช่นอะไรเช่นอาการปวดหัวบ่อยๆนะอันเนี้ยอย่าไปคิดว่าไม่เป็นไรนะให้ไปตรวจกับคุณหมอนะครับ2คืออาการปวดหัวที่มันดูแล้วมันมากขึ้นเรื่อยๆเดือนที่แล้วยังไม่ปวดขนาดนี้นะอาทิตย์ที่แล้วก็ปวดมากขึ้นวันนี้ปวดมากกว่าเก่านะอันนี้เป็นลักษณะการปวดหัวที่เขาเรียกว่ามันเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆอันเนี้ยควรจะไปตรวจหาหมอแต่ไม่ได้ไปฉุกเฉินนะครับแต่ว่าควรจะไปให้คุณหมอตรวจดูอันที่3คืออาการปวดหัวแล้วกินยายังไงก็ไม่ดีขึ้นนะอันนี้น่าไปหาหมอให้หมอวินิจฉัยโรคให้ถูกต้องนะครับที่4ก็คือปวดหัวร่วมกับว่าแล้วเราเครียดเราเป็นอะไรแน่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไปหาหมอซะบางทีตรวจแล้วคุณหมอบอกไม่เป็นไรท่านก็หายแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือปวดหัวแล้วมันรู้สึกว่ามันใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่โอเคแล้วนะครับอันนี้ก็ควรจะรีบไปหาหมอนะครับวันนี้นะครับผมสรุปเรื่องการปวดหัวเอาไว้ให้เพื่อนๆฟังเป็นบทนำก็แล้วกันนะในอาทิตย์หน้านะผมจะมาเล่าต่อนะครับถึงอาการปวดหัวในรูปแบบต่างๆในโรคต่างๆที่เจาะลึกลงไปนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับมีคำถามก็ขอให้ทิ้งคำถามเอาไว้ได้นะครับทิ้งใน YouTube
ง่ายกว่าผมเห็นง่ายกว่าตอนนี้คนคอมเมนต์ใน YouTube ยังน้อยอยู่บางทีไปคอมเมนต์ใน Facebook เนี่ยผมอ่านไม่ทันมันเยอะมากหรือมาอินบ็อกซ์เข้ามาก็จะดูยากนะครับสำหรับวันนี้รายการ Your Friend is a Doctor ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับท่านมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นหมออยู่ Your Friend is a Doctor แข็งแรงและมีความสุขนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาอีกครั้งนะครับในรายการ Your Friend is a Doctor นะครับรายการสารุ เอาใหม่